It's amazing to be with you today with this amazing woman here. น่ามากๆเลยที่ได้อยู่กับทุกคนที่นี่พร้อมกับสุภาพสตรีท่านนี้ค่ะ If you go to a great concert, right, to listen to a master performer, ถ้าเกิดว่าแบบคุณได้ไปคอนเสิร์ตเนาะแล้วคุณก็ได้ไปชมกับศิลปินดังๆสักคนหนึ่ง they always have a small performer do a pre-show before they get to the big star performer. ก็มักจะต้องมีศิลปินเปิดเวทีก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยได้มาเจอกับตัวดาราหลักเนาะ And today I'm the pre-show. I'm the small performer. แล้ววันนี้ผมบอกเลยผมคือตัวเปิดเวทีครับไม่ใช่ตัวแสดงหลักแต่อย่างใด Because this one was the big star. So we love you. เรารักพวกคุณมากๆครับ And we're going to have fun together over the next 4 hours. แล้วเดี๋ยวจะเป็นอีก4 ชั่วโมงที่เราจะสนุกอยู่ด้วยกันอย่างสุดเหวี่ยงเลย Really, how long do I have? Before you start, I'm missing someone who is very important. I forgot to recognize Dr. Sunny. Two hours? 2 hours, including before the customer. I'm going to set a timer right now. But it's 2. Yeah. Yeah, pretty much. Pretty much. All right. Dr. Sunny, come up here. Yeah, and don't forget to give a time for our two business. Oh, yeah, the whole program. Okay. Absolutely. So he doesn't need a mic. This is duplication. นี่คือการทำซ้ำค่ะ Except Dr. Sunny is wearing one of the special CEO awards, the Diamond Seller Buckle. ถึงจะแต่งตัวเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือหัวเข็มขัด CEO ประดับเพชรอันนี้เลยจะด้วยดูสิ So one thing you want to do as a leader is you want to find people who are better than you. เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งในฐานะผู้นำที่คุณจะทำคือการมองหาใครสักคนที่เจ๋งกว่าตัวเอง As a leader, you don't want to hold people down. การเป็นผู้นำเราไม่ได้อยากกดใครไว้อยู่เบื้องล่างเรา To make them follow you. เพื่อที่จะทำให้เขาต้องมาคอยตามเราต้อย You want to give them every opportunity and every investment ๆแต่เราต้องการที่จะลงทุนกับเขาและให้ทุกโอกาสที่มี to go be better than you. เพื่อทำให้เขาเจ๋งกว่าเราให้ได้ And I can say that. I can say that. Stephanie, I can say that about every one of these elite leaders. แล้วผมบอกได้เลยว่าทั้งหมดนี้คือผู้นำเหล่านั้นครับ I can tell Dr. Sunny that I'm gonna go back to America with Stephanie, and we're gonna sell more product, and we're gonna become diamond sellers so that we can have the same buckle. โอเคเขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปอเมริกากับสเตฟานีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปขายของที่เยอะขึ้นเลยจะได้หัวประดับเพชรแบบนี้ได้ Now, every one of you can earn that buckle too. แล้วทุกคนสามารถที่ได้หัวเข็มขัดประดับเพชรเหมือนกันด้วยนะครับ It's not for Dr. Sunny alone. เพราะนั่นมันไม่ใช่สำหรับดรซันนี่เพียงคนเดียว In fact, Anna and Fa have that buckle. จริงๆแล้วพี่แอมกับน้องฟ้าก็มีนะ So go get it. เฮ้ยไปเอามาเป็นของตัวเองนี่ได้ครับ All right. So today we're going to change your life. เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณ Or I should say, we're going to talk about how you can change your life. หรือเอาจริงๆเราต้องพูดว่าวันนี้เราจะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ยังไง We worked in corporate America. Worked for a big company for about 10 years. เราทำงานในบริษัทที่อเมริกาเนี่ยที่เป็นบริษัทใหญ่ๆประมาณ10 ปี Morning to night. ทำมาตั้งแต่เช้ายันค่ำหามรุ่งหามค่ำ Just enough money to make it, to survive, เพื่อที่แค่จะหาเงินให้พออยู่รอดไป but เดือน never enough money to thrive. แต่มันไม่เคยมีเงินมากพอที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อ There was always this worry about what might happen to us in the future. เราก็ยังนั่งกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงว่ามีเงินแค่นี้อนาคตจะเป็นยังไง And as a father, to leave my kids every day at home to go do the work
and not be able to experience more of their life with them really broke my heart. และในฐานะที่เป็นคุณพ่อที่เช้าทุกวันจะต้องจากลูกออกไปทำงาน โดยที่ไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมไปกับการเติบโตของลูกเลยมันทำให้ผมหัวใจสลายมากๆค่ะ And now I fast forward 30 years, 25 years into my life, and I'm here with you today. แล้วผ่านไปมาเร็วๆเลยนะ25 ปี 30 ปีผ่านไปแล้ววันนี้ผมได้มายืนอยู่ที่นี่กับทุกๆคน And I'm not alone. และไม่ได้มาคนเดียวนะ I'm with that beautiful CEO woman over there. เรามากับสุภาพสตรี CEO คนสวยคนนั้น And I'm traveling with these our two youngest children, Hannah and Ruth. แล้วก็มากับลูกสาวคนเล็ก2 คน By the way, you're going to be hearing from those girls today too because they're speaking. แล้วบอกเลยนะเดี๋ยวทุกคนนะจะได้ยินเรื่องราวจาก2 สาวด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเขา2 คนมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วย Truly, I feel like I'm living my dream life. บอกเลยนะตอนนี้เหมือนใช้ชีวิตในฝันเลยค่ะเคยฝันว่าจะมีชีวิตแบบนี้แล้วมันก็เป็นจริง So today, by the way, how many of you are here investigating LifeVantage? How many of you are not currently activating or taking Protamine? มีกี่คนคะที่เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเพื่อลองมาสำรวจดูซิว่า LifeVantage เราเป็นยังไงมีกี่คนที่ยังไม่เคยใช้ Protamine เลยช่วยยกมือให้หน่อยค่ะ Just want to get an idea. Okay. Okay. Thank you. Give a round of applause. ขอเสียงปรบมือนะคะ Raise your hand. ยกมือนะคะ Give them up. ยกไว้นะยกไว้ Okay, everybody else, don't let them leave today without Protamine. ทุกคนส่งสายตาไว้นะแล้วอยากให้พวกเขาจากไปแบบมือเปล่าไร้ซึ่งคนที่บอกว่า Thank you for spending time with us. ขอบคุณที่ให้เวลากับพวกเรานะครับ We're gonna have some fun today. เดี๋ยววันนี้เราจะมาสนุกไปด้วยกัน We're absolutely gonna laugh. บอกเลยเราจะหัวเราะกันเสียงดังลั่น I know you never die. I love you never die. แล้วก็ไม่รู้ว่าตาย We will probably cry as well แต่เราก็จะมีเสียน้ำตากันนิดหน่อยด้วยนะ because that's like life. เพราะว่ามันคือชีวิตไง In life, we laugh. ในชีวิตอะเรามีทั้งเสียงหัวเราะ Sometimes we cry. แล้วบางทีเราก็เสียน้ำตาไปบ้าง We might trip and fall. เราอาจจะสะดุดหกล้มไปสักนิดสักหน่อย What happens, Hannah, when you fall off a horse? แต่ว่าเป็นยังไงฮะหน้าตอนที่ตกม้า You get back on it. เราก็แค่กลับขึ้นหลังม้าอีกครั้งแค่นั้นเอง That is life. นั่นคือชีวิต Welcome to LifeVantage. ยินดีต้อนรับสู่ LifeVantage ค่ะ Okay. ปิดไฟนะคะปิดไฟหน่อยจ้าหมดเลยปิดทั้งหมดเลยค่ะโอเค Yeah. So just want to tell you and share with you a little about our dream life right now. เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเล่าเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชีวิตในฝันของเราให้ทุกคนฟัง Because humans were meant to dream. เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะไร้ความหมาย There's so many people out there walking on the streets who are actually dead. มีคนมากมายเลยนะที่เดินอยู่บนท้องถนนแต่ตายทั้งเป็น Their bodies might be alive, ร่างกายของเขาอาจจะยังมี but ชีวิ their ต spirits have died แต่จิตใจของเขาสูญสลายไปซะแล้ว because they've either forgotten how to dream or they've given up on their dreams. นั่นเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้แล้วว่าต้องฝันอย่างไรหรือบางคนลืมไปแล้วว่าความฝัน And the most เป็นอย่างไร amazing thing about life is the dream. และสิ่งที่มันมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตนั่นก็คือการฝันนั่นเอง It's actually not even just arriving at the dream. That's not when life is fun. It's dreaming and having the journey along the way to the แล้วมันไม่ destination. ใช่เรื่องของการไปถึงความฝันด้วยนะถึงจะสนุกแต่จริงๆแล้วมันคือหนทางที่เรากำลังเดินสู่ความฝันปัญหาที่มันทำให้ชีวิตมีความหมาย
About 10 years ago, I ended up losing my family. เมื่อ10 ปีที่แล้วผมจบลงด้วยการสูญเสียครอบครัว My wife wanted a divorce. ภรรยาผมก็อยากจะหย่ากับผม Said I was a terrible person, บอกว่าผมเป็นคนที่ห่วยแตก and I kind of believed her, แล้วผมก็เชื่อเขาแหละ and my heart was broken. แล้วหัวใจก็แตกหักมาก But life is about second chances, แต่ชีวิตมันหมายถึงโอกาสที่2เสมอ and it's about falling down. แล้วมันก็หมายถึงการที่เราจะล้มขมับ Ruthie, what do you do when you fall off a horse? รูดี้รูดี้ตกม้าทำยังไง So that second chance for me และนี่ก็คือโอกาสที่2ของผม was this woman, ก็คือสุภาพสตรีท่านนี้นั่นเอง and so I'm so grateful for her. เธอมาก So we're going to show you just a little about some of the dream life that we're having today, and then we're going to dream together. ๆก็เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับว่าความฝันของผมเป็นยังไงและเดี๋ยวเรามาฝันร่วมกัน And then we're going to show you how to achieve your dreams. แล้วผมจะทำให้รู้ว่าพวกคุณสามารถบรรลุความฝันของตัวเองได้อย่างไร So this is a little picture of our family, นี่เป็นภาพครอบครัวของผมครับ but this only shows 6 kids. แต่ในรูปนี้มีแค่6คนนะลูกแค่6 And now we have 10 kids. เอาจริงๆมี10ครับผม Well, you might wonder, why do you become a Master Pro 10? คุณอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมทำไมผมต้องเป็นมาสเตอร์โปรเทน Because you have so many kids to feed. ถ้ามีลูกต้องเลี้ยงเยอะขนาดเนี้ยเนาะ So in this picture, are not pictured our 2 oldest sons who are married and have kids. ในรูปนี้เนี่ยไม่มีลูกชายอีก2คนโตเพราะว่าแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วด้วย And then, of course, this picture was taken before Hannah and Ruth were born. แล้วรูปนี้เนี่ยได้ถูกถ่ายขึ้นก่อนที่จะมีแฮนนากับรูดี้ And this is a few years ago. This is actually Ruthie. แล้วก็ให้ถ่ายมานั่นคือลูกของรู Come up ดี้ here. Who is that? That's you. Yeah. So because of Life Vantage, because we are free, we were able to go to the Bahamas about what's that? 5 years ago. About 5 years ago, and we also took our oldest son and daughter-in-law, and our oldest grandson. ก็คือด้วยการทำธุรกิจกับ Life Vantage นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีอิสรภาพเพราะฉะนั้นเมื่อ5 ปีที่แล้วเราเลยได้มีโอกาสไปที่บาฮามาสโดยที่พารูตี้ไปแล้วนั่นก็เป็นลูกของลูกชายและลูกสะใภ้คนโตค่ะ And there's our son and our daughter-in-law. We were able to take them to the Caribbean and just swim in the ocean, and to take him, our grandson, swimming for the first time. นั่นลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ของผมแล้วมันทำให้พวกเราสามารถที่จะไปว่ายน้ำอย่างสนุกสนานที่ทะเลแคริบเบียนและเป็นครั้งแรกที่หลานชายได้ลงน้ำ And we love to travel. พวกเราชอบเดินทางมากๆชอบท่องเที่ยวสุด But travel's not just about going places or seeing things. It's about creating experiences and memories and becoming a new person. ๆแต่การไปท่องเที่ยวมันไม่ใช่แค่เราไปถึงที่ไหนที่หนึ่งแล้วเราก็แค่ได้ชมวิวไปแต่จริงๆแล้วมันหมายถึงการที่เราได้สร้างประสบการณ์อะไรกับตรงนั้นมันทำให้เราเนี่ยได้มีอะไรที่เป็นความทรงจำกับตรงนั้นจนทำให้เราได้เติบโตขึ้นอีก One of our other daughters, Kate, she and I like to go out and we ride horses as a family. และนี่เคทค่ะลูกสาวคนหนึ่งซึ่งชอบออกไปขี่ม้ากับผมมาก This is actually our home. และนี่คือบ้านของผมครับ We absolutely live in a place that's a dream. ผมบอกเลยว่าผมพักอาศัยอยู่ในบ้านที่ฝันที่เป็นจริงอย่างสมบูรณ์แบบ And I think that many years ago I would have looked into the future, and to see this, it would have almost seemed impossible. เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยถ้าผมมองภาพนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมดูภาพนี้ด้วยความรู้สึกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเกิดขึ้นจริง But I'm going to tell you that we're going to invite you to dream the impossible.
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะขอเชิญพวกคุณและเชิญพวกคุณทุกคนที่จะฝันถึงสิ่งที่คุณกำลังคิดว่าเป็นไปไม่ได้ And then make that impossible and change it into your actual reality and lifestyle. และทำให้มันเป็นไปได้แล้วเปลี่ยนมันเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ที่เป็นชีวิตจริงๆของคุณ And so Stephanie and I got married, and we had 8 kids. We needed a bigger house, and we started to look and to search and to pray, and it just so happened that just when we were looking for that opportunity for that house, this house was for sale by the original owner. ก็ตอนที่ผมได้แต่งงานกับสเตฟานีเรารวมกันแล้วเนี่ยมีลูกเนี่ยรวมกันเนี่ย6 คนเพราะฉะนั้นเราต้องหาบ้านหลังที่ใหญ่กว่าแล้วตอนที่ไปเจอกับบ้านหลังนี้เนี่ยจังหวะพอดีเลยที่เจ้าของบ้านเขาต้องการขายแล้วก็ขายในราคาที่ดีมากๆด้วย In fact, we had the awesome pleasure to have some of our incredible elite leaders when they made their trip to Utah and Canoe to actually come and stay here so they can tell you if it's a nice place or not. และจริงๆผมก็มีความสุขมากๆที่บ้านหลังนี้เคยได้ต้อนรับผู้นำหลายๆคนและรวมทั้งคุณลูกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้อบอุ่นแค่ไหนลองถามพวกเขาดูได้ค่ะ It was like the big family CEO hotel. มันเหมือนกับเป็นแบบบ้านของครอบครัวใหญ่โรงแรมสิ You can come there and ride horses คุณมาขี่ม้าได้เลยนะ and barbecue. ไปปิ้งบาร์บีคิวก็ได้ And so I understand that right now you are in qualification to be invited by Life Vantage to come to Utah for the Growth Summit. แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยกำลังมีสิทธิ์ที่ทำคุณสมบัติเพื่อที่จะไปอเมริกาไปที่ยูทาห์สำหรับ Growth Summit That's in Utah. That's close to our home. และยูทาห์ใกล้บ้านผมมากๆครับ Less than 1 hour. เดินทางไม่ถึงชั่วโมง About เท่า 40 นั้น minutes by เดิน car. ทางแค่ประมาณขับรถไป40 นาทีเท่านั้น And so I invite you to qualify to be at Growth Summit, and then we will invite you personally to come over for an evening of fun at our home. เพราะฉะนั้นผมขอเชิญทุกๆคนเชิญชวนทุกๆคนให้ทำคุณสมบัติไป Growth Summit ให้สำเร็จและผมขอเชิญคุณอย่างเป็นการส่วนตัวที่จะได้ไปณบ้านของผมแห่งนี้ครับ So this is the summer. This is summer, อันนี้เป็นตอนฤดูร้อน and this is winter. และนี่คือตอนฤดูหนาว And this is where we like to go in the winter. และนี่คือที่เราชอบไปตอนฤดูหนาว อันนี้ตอนไหน อันนี้ตอนไหน when is this That is not Utah. อันนี้ไม่ได้อยู่ในยูทาห์ครับ When it gets cold, เวลาที่มันหนาวมากๆอะ go to the beach. เราก็ต้องอพยพไปชายหาดกัน Go to Mexico. เรา Go ก็ to ไป the เม็กซิโก Caribbean. ไปหาดแคริบเบียน Go to Phuket. ไปภูเก็ต Why do I show this? Because this is the type of lifestyle that you can live. ทำไมผมให้ดูรูปนี้ก็เพราะว่าเนี่ยคือไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบหนึงที่พวกคุณสามารถจะใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยเช่นกัน The first 27 years of my life, I could not believe this. ตอนช่วงที่ผมอายุ26-27 ปีแรกของชีวิตผมไม่มีทางเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเป็นไปได้ It didn't seem real to me. มันดูแบบเป็นไปไม่ได้เลย But because of network marketing, แต่เพราะ Network Marketing my mind was expanded. สมองของผมมันก็ระเบิดออกเลย And when my mind was expanded, แล้วใจของผมมันก็ระเบิดออกด้วย then my dream life started to become possible. แล้วชีวิตในฝันมันก็เริ่มเป็นความจริง You can do this business anywhere in the world. คุณสามารถทำธุรกิจนี้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลก You are all here in this room because of a friend. คุณมาในห้องนี้จากคำชวนของเพื่อนคุณ Somebody reached out to you and said, hey, I need to show you something. I need to share something with you. หลายคนติดต่อไปหาคุณบอกคุณว่าเฮ้ยมีอะไรอยากจะบอกมีโอกาสบางอย่างอยากจะส่งให้ You can do that with your voice. คุณสามารถทำสิ่งนั้นด้วยเสียงของคุณ And you can do that with your phone. แล้วคุณก็ทำมันด้วยโทรศัพท์ได้ด้วยนะ So here I am in the winter on my phone on a beach และ building my business. และนี่คือผมในฤดูหนาวนอนอยู่ที่ชายหาดกับโทรศัพท์ของผมและกำลังทำธุรกิจ
Far, are you around? It's go time. And you might want to come. I'm sorry to do this to you. So many of us need to change. Are you recording it? Now we are, okay. Hi, Mom. So many of us need to change the narrative and what we believe is our work and our play. หลายคนในนี้เนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องเปลี่ยนคำพูดและเปลี่ยนความคิดของตัวเองที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานและเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นในชีวิต There's this kind of idea that you need to go work for somebody else, you need to work most of your life, and then every 2 weeks out of the year, you need to go play. ต้องเปลี่ยนจากหลักการ On ที่ว่า vacation. ต้องเปลี่ยนจากหลักการที่ว่าเราต้องไปทำงานให้ใครคนหนึ่งเป็นหลายสัปดาห์แล้วมีเพียง2 สัปดาห์ต่อ1 ปีเท่านั้นที่จะได้ไปพักผ่อนด้วยตัวเอง And the more I live and the more I experience and I travel around the world and the more freedom that I have in my life to make choices. และยิ่งผมได้ใช้ชีวิตมากๆผมยิ่งรู้ว่าผมสามารถที่จะมีอิสรภาพในชีวิตและผมสามารถที่จะเดินทางไปทั่วโลกด้วยสิ่งที่ผมตัดสินใจเลือกเอง The more that I realize that I don't want to have to only work or only play a little. ยิ่งผมตระหนักรู้ว่าผมไม่อยากแยกเรื่องงานเยอะๆเล่นน้อยๆออกจากกัน I want to create a lifestyle that includes my work. ผมต้องการที่จะสร้างไลฟ์สไตล์ที่รวมการทำงานเข้ามา That ด้วย includes my play. แล้วก็รวมเรื่องเล่นๆเข้ามาด้วย See, I think some people say, "Oh, well, you're on a beat." Whoa, hey, what happened? So I think some people see this and they're like, "Wait a second, you're on a beach, you're on vacation. Why are you working? You're a slave to your business." บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวไปอยู่ชายหาดแล้วอ่ะไปนอนกิ้งอยู่ที่ชายหาดแบบนี้แล้วอ่ะจะทำงานทำไมอ่ะเป็นทาสงานเนี่ยดิ No. This is lifestyle. ไม่อันนี้มันคือไลฟ์สไตล์ I didn't work that entire day. ผมไม่ได้ทำงานอย่างนี้ทั้งวัน I didn't work all day, แล้วก็ไม่ได้ทำตลอดทั้งวันสักหน่อย but I wanted to do something. แต่ผมต้องการทำอะไรบางอย่างเฉย See, what you want to do with your lifestyle is you want to create a life and a work that always feels like play. ๆเพราะฉะนั้นแล้วคุณอยากจะทำอะไรกับชีวิตคุณอ่ะคุณอยากจะสร้างไลฟ์สไตล์ที่ทำงานทั้งเรื่องงานและเรื่องเล่นเป็นเรื่องเดียวกันไหม Yes. Now, what I can tell you is nobody else is going to go do that for you. แล้วผมบอกได้เลยไม่มีใครทำให้คุณนะ It's up to you. มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคนต่างหาก You are the CEO of your life. คุณคือ CEO ของชีวิตตัวเอง You have the power. Just like the CEO of a publicly traded company sits at the top of that company to make the decisions, you sit at the top of your life to choose what and where and who you're going to work with. มันก็เหมือนกับผู้บริหารระดับสูงที่อยู่ในบริษัทมหาชนที่นั่งแล้วก็มองลงมาแล้วก็ตัดสินใจว่าต้องการอะไรกับองค์กรคุณก็ต้องใช้ชีวิตอยู่เหนือชีวิตของตัวเองแล้วเลือกว่าคุณอยากจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่กับใครและทำอะไรด้วยตัวเอง We live in a time of the world where you're not a slave. เราอยู่ในโลกใบนี้ในระยะเวลาที่เราทุกคนไม่ใช่ทาสอีกต่อไปแล้ว You're not a servant. เราไม่ใช่คนรับใช้ You're not just an employee or a serf. แล้วเราก็ไม่ใช่แค่พนักงานหรือคนที่ไปทำตามความต้องการของใคร Unless you choose to be. ยกเว้นว่าคุณต่างหากเลือกที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะตัวเอง You get to choose your life. คุณต้องเลือกชีวิตของตัวเอง So make it count. เพราะฉะนั้นรับผิดชอบแล้วทำให้มันเป็นเรื่องสำคัญ Today, Stephanie and I and these girls are going to show you a proven system to create an impossible life and then make it your lifestyle. วันนี้สเตฟานีและผมและสาวๆอีก2 คนจะทำให้พวกคุณรู้ว่ามันมีระบบที่พิสูจน์แล้วว่าคุณสามารถทำให้สิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ก่อนหน้านี้
มาเป็นจริงในชีวิตของคุณและออกแบบเองได้ So I love to be in the mountains. We love to be in the mountains. We love to fish. Yeah, that's a beautiful brown ผม trout. ชอบเข้าป่าแล้วเราก็ชอบไปตกปลาแล้วเนี่ยคือปลาที่ผมตกได้ Stephanie and I absolutely love. This is actually Mexico. แล้วก็อันนี้ที่เม็กซิโกนะครับ Is that Hannah or Ruth? That's Ruth again. Come on. So we're in Mexico at an orphanage or No. school. We're at a school. เราไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในเม็กซิโกกับรูธ Doing humanitarian charity work. แล้วก็ไปทำในเรื่องของการกุศลกับมวลมนุษยชาติ You see, no matter how difficult you might feel that your life is right now, คุณต้องเข้าใจนะต่อให้คุณคิดว่าชีวิตของคุณณตอนเนี้ยมันโคตรสำคัญขนาดไหนก็เถอะ no matter how difficult ไม่ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหนก็ตาม life is right now, ตอนนี้ Or ใน maybe ชีวิต in the ตอนนี้ future. หรือในอนาคตอันใกล้ no matter how poor you might feel like you are, ต่อให้ตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองจนขนาดไหนก็ตาม there is always someone who is in more need than you are. ให้รู้ไว้ว่ามีใครบางคนมีความจำเป็นและต้องการมากกว่าพวกคุณ There's always somebody that you can help right now who needs what you can give. มันมีใครที่คุณสามารถที่จะช่วยเขาได้ตอนนี้เลยในสิ่งที่คุณยังมีอยู่และเขาจำเป็นต้อง You ใช้ see, you don't need to be rich. You don't need to be a millionaire to go do charity work. คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วค่อยไปทำการกุศลนะ You don't need to wait until you have a pile of money before you start sharing. คุณไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีเงินเป็นปึกแล้วถึงจะค่อยแบ่งปันให้กับผู้คน In fact, some of the best charity work, some of the best donations you will ever make in your life happen right now today when you only have a little, but you're willing to share it with your neighbor. แต่ความจริงแล้วการกุศลที่ทำแล้วดีและน่าชื่นใจมากที่สุดคือวันนี้ที่คุณสามารถทำและแบ่งปันเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณคิดว่าคุณมีเล็กๆน้อยๆนั่นแหละให้กับคนข้างๆคุณได้ทันทีเดียวนี้ Because if you're not willing to share today when you have a little, เพราะถ้าวันนี้คุณยังไม่เต็มใจที่จะแบ่งปันทั้งๆที่คุณยังมีอยู่เล็กๆน้อย then when you make $1 million, you won't have created the habit ๆแล้ววัน and ห the นึ่ง love and the discipline to share it then. ดังนั้นวันหนึ่งที่คุณมีเงินล้านคุณก็คงไม่มีนิสัยของการที่อยากจะแบ่งปันให้กับผู้คนอย่างแน่นอน So we've been to Mexico as a family many times to build houses for people who don't have houses. เพราะฉะนั้นเราไปที่เม็กซิโกหลายครั้งนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่เป็นคนอนาถานะครับไม่มีบ้านเราไปช่วยสร้างบ้านให้เขาหลายครั้งเลยทีเดียว Help me, help. All right. So, I don't know how. But that's a darn good idea. So, yeah, we're a little crazy. Some of the stuff that we do. This is face painting. This is traditional Indian face painting. There's Hannah. อันนี้เป็นการทำการเพ้นหน้านะคะแบบอินเดียแดงนี่คือฮันน่านะ Our daughter Magdalene. แล้วก็ Magdalene. แมกดาเลน And there's Ruthie. และก็รูธีลูกสาวเขานะคะทั้ง3 คน So that's a little about our dream life. อันนี้คือเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชีวิตในฝันของพวก Now it's เรา time to talk about your dream life. แต่ตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องพูดถึงความฝันของพวกคุณละ I want to really quickly talk about money. ผมอยากจะพูดไวๆเกี่ยวกับเรื่องของเงิน As M says, อย่างที่พี่แอมเคยบอก money is nothing. เงินมันไม่มีอะไรเลย But if you don't have money, you have nothing. เงินมันไม่สำคัญแต่วันที่ไม่มีเงินโคตรสำคัญเลย Right? So I'm going to show you how money works. แล้วผมจะแสดงให้คุณดูว่าเงินมันทำงานยังไง Thank you for doing that. You're a digital marketing guru. Oh, hold on, we got to type a password. Trying to remember what the password is. Thank you. So here's how money works. There's only 3 ways really you can make money in life. มีเพียง3 ทางเท่านั้นที่คุณจะสามารถหาเงินได้ในชีวิต I call them the 3 wheels. ผมเรียกมันว่าล้อ3 วง And right now in your life, you are living
in one of these 3 wheels. แล้วตอนนี้ในชีวิตคุณก็กำลังใช้ชีวิตอยู่ในกงจักรของเงินสักแบบหนึ่ง Wheel number 1, เราอยู่ในแบบที่หนึ่ง you work for somebody else. คุณทำงานให้ใครสักคน You have a job. ก็มีงานทำนะ Maybe you work at a garment company. คุณอาจจะทำงานในโรงผ้า Maybe you work at Starbucks. หรืออาจจะทำงานอยู่ Starbucks Right? Maybe you work in a factory. หรือทำงานในโรงงาน Maybe you're a nurse and you work at the hospital. หรือคุณเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่า The hospital or the business is the wheel. ตัวโรงพยาบาลหรือธุรกิจโรงพยาบาลมันคือกงล้อ You don't own the wheel, แล้วคุณไม่ได้เป็นเจ้าของวงล้อนะ but you work in the wheel. แต่คุณทำงานอยู่ในวงล้อน่ะ And your job actually is to run in the wheel. และหน้าที่ของคุณจริงๆก็คือคุณวิ่งอยู่บนกง And จั just กร like a mouse, Sama or a ka ba? rat, Ikaw it to, gets in the wheel and it starts ที่ running. มันก็วิ่งอยู่บน The wheel จักร starts แบบนั้น turning, right? แล้วล้อมันถึงจะหมุน And the way that the world of economy and finance work is if this is you, by the way, แต่ในโลกของเศรษฐกิจและการเงิน you ณ get วั in น the นี้ wheel and you start running, and as the wheel starts turning, then they pay you. นั่นคือคุณอยู่ในกงล้อนั้น แล้วถ้าตัดเท่าที่คุณยังวิ่งอยู่นั่นแหละคุณถึงจะได้ตัดเขาถึงจะจ่ายเงินให้คุณ Well, what happens if you stop running the wheel? แล้วถ้าคุณหยุดวิ่งล่ะมันจะเป็นยังไง They stop paying you. เขาก็หยุดจ่ายคุณไง Now, how fast does that happen? แล้วมันเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน very fast Very fast. เร็วมากๆจริง Exactly. ๆใช่เลย Exactly. So here's what happens. You start to work, you go to school, maybe you go to school, maybe you don't, but you work and you work for, Monday and Tuesday. บางคนก็ทำงานอย่างเดียว บางคนทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยอ่ะอย่างแบบวันจันทร์ไปทำ And งาน Wednesday วันอังคารไปทำงานวันพุธก็ไป and ทำงาน Thursday แล้วก็พฤหัส and Friday แล้วก็วันศุกร์ and Saturday แล้ววันเสาร์อีก and Sunday แล้วมัน and วันอาทิตย์ Monday แล้วก็ไปวันจันทร์อีกแล้วแล้วก็วันอัง and คาร Thursday แล้ววัน and every day of the week. แล้วมันก็เป็นทุกๆวันแบบนี้ในสัปดาห์ And they pay you แล้วเขาก็จ่ายเงินให้คุณ so you can eat, คุณก็เลยมีกิน you can buy a hat, ซื้อหมวกก็ได้ you buy your shoes ซื้อรองเท้าคู่ใหม่สักคู่แหละ and take a little tiny vacation. แล้วก็มีเวลานิดหน่อยที่จะไปพักผ่อน And that's what you do และนี่ก็คือสิ่งที่พวกคุณทำอยู่หรือเปล่า this week, ในสัปดาห์นี้ next week, อาทิตย์หน้าล่ะ next month, เดือนต่อไปอ่ะ this year, ปีนี้อ่ะ first year, ปีแรก second year, ปีที่สอง third year, ปีที่สาม fourth year, ปีที่สี่ 10 years, 10 ปีผ่าน 20 ไป years, right? 20 ปีแล้ว Have you done this? ใครทำบ้างยกมือสิใครเป็นแบบนี้บ้าง Man, you look at me and you're thinking, I'm tired just looking at you. คนอาจจะมองบอกว่าโอ้แค่เห็นคุณผมก็เหนื่อยแล้วอ่ะ I did this for about 10 years. ผมทำอยู่แบบนี้10 ปี And I started to realize, wait a second, is this what my life should be about? แล้วผมก็เริ่มมาตระหนักกับตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คือชีวิตที่เราต้องการอ่ะเนี่ย Is there some other kind of life out there for me? มันยังมีชีวิตแบบอื่นให้ผมได้เลือกอีกไหมอ่ะ And so I started searching and praying and looking and talking to people because I did not want to do this the rest of my life. แล้วผมก็เลยเริ่มค้นหาเริ่มอธิษฐานเริ่มไปพูดคุยกับผู้คนเพราะผมไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ไปตลอดชาติ If this is what you do for your entire life, it will be difficult to experience freedom. ถ้าคุณทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตของคุณ คุณจะไม่มีวันได้รับประสบการณ์ของการมีอิสรภาพ To experience the freedom to live your dream life. ที่จะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในฝันของตัวเอง And so after 10 years, I found some friends and we decided we're leaving this. เพราะฉะนั้นให้หลัง10 ปีผมได้เจอเพื่อนแล้วผมก็ตัดสินใจ We're ว่า going to go into wheel จะไป number แล้ว 2. เราจะไปที่วงล้อที่ 2 So we moved to wheel number 2, and this is where you start your own small business. เราก็เลยเคลื่อนตัวไปที่วงล้อที่ 2นั่นก็คือเราเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของเราเอง Maybe you're a doctor, and instead of working for the hospital, you leave the hospital and you start your own clinic. คุณอาจจะเป็นหมอแล้วก็หยุดทำงานที่โรงพยาบาลแล้วก็ออกมาตั้งคลินิกของตัวเอง Or maybe you're really good at sewing, so instead of working for somebody else, you start your own garment company. หรือถ้าคุณเป็นคนที่เย็บผ้าเก่งมากก็เริ่มทำงานที่โรงงานเย็บผ้าแต่เริ่มมาทำร้านของตัวเอง Or maybe you love
coffee, and so you're not a barista at Starbucks, you start your own little juice and Java shop. หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบมีฝีมือในการชงกาแฟก็อาจจะหยุดเป็นบาริสต้าที่ Starbucks แล้วก็มาทำคาเฟ่ And you're thinking this is great because I am now the owner of my life. แล้วคุณก็คิดว่าเฮ้ยโคตรดีเลยตอนนี้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแล้วเว้ย But what you find out is that you're still in the wheel. แต่ความจริงที่ได้เจอคือเรายังวิ่งเป็นหนูติดจักร Now, you're the business owner, so you own the wheel. ทีนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของล้อนี้ด้วย But you find that you have to run every day. แต่คุณก็ยังต้องวิ่งมันทุกวัน That you actually work more. แล้วยิ่งทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขาซะอีก And if you think about how much money you're making per hour, you're making less. แล้วพอมาคิดนะว่าได้รายได้ต่อชั่วโมงเท่าไหร่น้อยลงไปอีก Right? Okay, yes, you understand this. You understand this. And I love entrepreneurship. I love business ownership. I love the idea that I'm going to go do my own thing. Because the reason that you do this is not because you love coffee, or not because you love sewing, or not because you love the job as much as you are doing this because you want freedom. แล้วผมนะชอบมากๆเลยกับการที่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจถึงแม้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามแต่บอกเลยนะที่เราออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ใช่เพราะเราชอบชงกาแฟไม่ใช่เพราะเราชอบเย็บผ้าไม่ใช่เพราะว่าเราชอบที่จะแบบออกมาเป็นเจ้าของคลินิกหรืออะไรแต่ความจริงแล้วที่เราเป็นเจ้าของมันเพราะเราอยากเป็นเจ้าของอิสรภาพในตัวเอง But you find out that the wheel owns you. แต่คุณกลับมาพบว่ากงจักรนี้เป็นเจ้าของเรา Okay, number one. Number two, this is where 98% of the world's people live, in one or two. วงล้อที่หนึ่งวงล้อที่สองนี้จำนวนประชากรบนโลกใบนี้ถึง 98% ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ So what we're going to be talking about now is for the 1 or 2%. เพราะฉะนั้นวันนี้ในสิ่งที่เราพูดถึงเราจะพูดถึงคน 1-2% บนโลกใบนี้เท่านั้น But every single one of you in this room today can be that 1 or 2%. แต่เราแต่ละคนในห้องนี้สามารถที่จะเป็น 1-2% แบบนั้นได้ The third wheel. นั่นคือวงล้อที่สาม There's still a wheel. มันก็ยังคงเป็นวงล้อแหละ But notice the difference in this picture. You're not in the wheel. แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากวงล้อที่สามกับวงล้ออื่นๆนั่นก็คือคุณไม่ได้อยู่ในวงล้อนั้นแล้ว The whole idea here is instead of running your small business, you are going to build a business system. สิ่งที่คุณได้เห็นก็คือคุณไม่ต้องวิ่งเป็นหนูติดจักรอยู่ตรงนี้แล้วแต่คุณกำลังต้องสร้างระบบธุรกิจขึ้นมา Now, this is work. อันนี้มันก็เป็นการทำงานนะ This will require a lot of work. แล้วก็ต้องทำงานเยอะมากๆด้วย But this is work too. แต่นี้ก็ทำงานเหมือนกันนะ And this is work. นี่ก็ทำงานนะ But this work can set you free. แต่การทำงานนี้สามารถทำให้คุณเป็นอิสระได้ Because as you build the engine, เพราะถ้าคุณสร้างเครื่องจักรขึ้นมา and then you switch it on, แล้วคุณก็เปิดสวิตช์มัน you activate it, you activate มันขึ้นมา the engine starts turning the wheel. เครื่องจักรนั้นก็จะเริ่มหมุนวงล้อของมันเอง And when the wheel turns, แล้วเมื่อไหร่ที่ล้อมันหมุน you get paid. คุณก็ได้รับตังค์ตลอดเลย What happens if the wheel is turning and you decide to step away? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าล้อมันยังหมุนอยู่แต่คุณเลือกที่จะหลบออกไปข้างๆสักหน่อยเกิดอะไรขึ้นคะ แล้วก็สบาย We are more comfort and happy Okay, we're more comfortable, and the wheel keeps turning. แล้วล้อมันก็ยังหมุนต่อไป If you step away from this wheel, what happens? แล้วถ้าเราออกจากวงล้อนี้หยุดวิ่งล่ะเกิดอะไรขึ้น เจ๊ง
exactly. The business fails. ธุรกิจก็จะล้มเหลว If you step away from this แล้วถ้า wheel, อ what อกจาก happens? ล้อนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเราหยุดวิ่งเกิดอะไรขึ้น ตกงานไม่มีเงิน lose the job Yeah, they lose the job. You lose the job. That's okay. you don't lose the job I can't fire you because you're not the employee. You lose the job and you have to go find another one. อันนี้เราก็จะตกงานแล้วเราก็ต้องไปหางานใหม่ Once I realized there are 3 wheels, I made a decision in my life that this is what I was going to do. ทันทีที่ผมตระหนักรู้ว่ามันมีวงล้ออยู่3ประเภทด้วยกันผมตัดสินใจทันทีว่านี่คือวงล้อที่ผมต้องการ You have to choose one. คุณต้องเลือกเอาสักอย่างนะ So why not choose this one? แล้วทำไมจะไม่เลือกวงล้อที่3อ่ะ Most people are going to spend. They already choose. All right, done. We're done. Most people will spend 40 years or 50 years of their life doing this. คนส่วนใหญ่มักใช้เวลาถึงอายุ40-50ที่จะใช้ชีวิตอยู่ใน2วงล้อนี้ And then hope that they can retire to live their dream life for a few years. แล้วก็หวังว่าหลังเกษียณจะได้ใช้ชีวิตตามความฝันสัก 2-3 ปี But they have sacrificed over that 40 years, they've sacrificed their health. แต่ใน40 ปีนั้นเขาต้องอุทิศสุขภาพ And they don't have the finances or the money to go live the dream life. เลยไม่มีเงินที่จะไปใช้ชีวิตตามฝันได้เลย This is network marketing. วงล้อที่3นั่นคือ network marketing This is life vantage. นั่นคือ life vantage And this is why we are living our dream lives. และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรากำลังใช้ชีวิตในฝัน And the reason that we opened Thailand และเหตุผลที่เรามาเปิดสาขาประเทศไทย is because we knew that you have dreams too. นั่นก็เพราะเรารู้ว่าคุณแต่ละคนมีความฝันมีครับ And so when we decided to open Thailand, Stephanie and I prayed a lot about it. แล้วเมื่อเราตัดสินใจที่จะมาเปิดที่ประเทศไทยสเตฟานีกับผมก็อธิษฐานเยอะมาก Because if you're going to do this, you're going to make sacrifices to do it. ๆเพราะถ้าเกิดว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้มันเป็นจริงเราจะต้องอุทิศชีวิตตัวเองอย่างหนักมาก Remember, this is still work. เห็นไหมว่าอันนี้มันก็ยังคงเป็นการทำงานนะ I'm not running in this wheel. แต่ผมไม่ได้วิ่งกงล้อนี้นะ Stephanie and I and Hannah and Ruth are here today. We're working. วันนี้สเตฟานีผมฮาน่าและรูตี้มาที่เนี่ยเพื่อทำงานแบบนี้ But it's not this. แต่มันไม่ใช่อย่างนี้ We're working with you to build this system in Thailand so that you can step away. เรามาทำงานร่วมกันกับคุณในประเทศไทยเพื่อที่คุณจะได้หลีกหนีออกจากกงล้อได้ So in order to take the time and in order to finance what we needed to do to come to Thailand, we sold 10% of our business. เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้มีเวลาแล้วก็มีเงินทุนที่จะมาทำธุรกิจในประเทศไทยเขาต้องขายธุรกิจตัวเองไปประมาณ 10% ของที่เขามี Because we wanted to bring this to you. เพราะเราต้องการที่จะนำสิ่งนี้มาสู่ประเทศไทย That we tripped a couple of times and fell down. We fell off the horse. แล้วผมบอกได้เลยว่าเราสะดุดขาตัวเองหลายครั้งเราตกมาก็หลายรอบ And we built a team and they quit. เราสร้างทีมแล้วพวกเขาก็หนีหายไป And we took another year and built another team. แล้วเราก็ใช้เวลาอีกปีแล้วก็สร้างอีกทีมแล้วเขาก็หายไป So we're 2 years into this and there's no system. เพราะฉะนั้น2 ปีที่เราเริ่มต้นทำมันไม่มีระบบอะไรเกิดขึ้นเลย Remember, we talked and I literally I kind of wondered, do we keep doing this? แล้วผมก็คุยกับสเตฟานีและเอาจริงๆผมก็ลังเลนะว่าเราจะยังทำอย่างนี้ต่อกับคนในประเทศไทยไหม
Or do we just go continue to build the US and Japan? หรือเราแค่ไปต่อกับตลาดที่ติดแล้วอย่างอเมริกาและยุโรปแทนดีกว่า You know, she's a very wise woman. แต่ด้วยความชาญฉลาดของสเตฟานี And she gave me some great counsel. แล้วก็ให้คำปรึกษาที่น่ารักกับผมมาก And we knew that when you fall off the horse, ๆแล้วผมก็รู้ว่าเมื่อเราตกม้า ขึ้นมาให้เร็วที่สุด you get back on again. And it was from that next push that we met North. แล้วก็หลังจากการผลักดันตัวเองในครั้งนั้นมันก็เลยทำให้เราได้พบกับคุณนอนค่ะ Thank you. Thailand is one of the biggest markets for Life Vantage in the world. แล้ววันนี้ Life Vantage เป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของทั่วโลก And today we're going to talk about how do you build this system? What do you need to do in yourself so that you can have this system, okay? เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะสร้างระบบอันนี้ได้ยังไงอะไรที่คุณต้องทำในตัวเองเพื่อที่จะสร้างระบบนี้ขึ้นมาเป็นจริงให้ได้โอเคไหมครับโอเคเยี่ยม Good with this for now. Can we turn off the screen? Turn it off to about 10. Wait, hold on. Never mind, we got less than. Okay, so here's the deal. Here's what we're gonna do. I'm gonna show you what we call the 4 beliefs. โอเคนี่คือสิ่งที่ผมจะเล่าให้คุณฟังเราเรียกมันว่าความเชื่อ4ประการ One of the most important words or feelings in the human communication is the word believe. นี่คือคำและความรู้สึกที่สำคัญที่สุดของมวลมนุษยชาติเลยนั่นก็คือคำว่าความเชื่อ See, you don't need to know everything. ผมบอกเลยนะคุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ You just need to believe. แต่คุณแค่ต้องเชื่อมัน Because everything starts with belief. เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เริ่มต้นจากความเชื่อ In fact, in many ways, belief is more powerful than knowledge. เอาเข้าจริงๆแล้วความเชื่อสำคัญกว่าความรู้ Because belief is attached to hope. เพราะความเชื่อมันผูกติดมากับความหวัง If you are driving your car and you're looking in the rear view mirror to see what's behind you, ถ้าคุณกำลังขับรถแล้วคุณก็มองกระจกมองหลังเพื่อเห็นว่าอะไรที่ตามหลังรถคุณมา you know it. คุณก็จะรู้ You've seen it. You've been there. คุณจะเห็นมันว่าเมื่อกี้คุณผ่านมันมาแล้ว But your life is not in the past. แต่ชีวิตมันไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรที่ผ่านมาแล้วนี่ You look in front of you through the windshield. คุณต้องมองไปข้างหน้าที่กระจกหน้ามองทะลุมันไปกับมัน And you can't see everything. แล้วคุณก็ไม่ได้มองเห็นทุกอย่างอีกอ่ะ But you go forward because you believe that there's something there for you. แต่คุณก็ยังขับรถคันนี้ไปข้างหน้าเพราะคุณเชื่อว่าข้างหน้านั้นมีอะไรบางอย่างรอคุณอยู่ Belief will unlock your hope. ความเชื่อจะทำให้คุณมีอิสระ It will จากความหวั unlock your ง creativity. แล้วก็ทำให้คุณมีอิส It ระ will ที่จะคิดสร้าง unlock สร your รค์ imagination. แล้วก็ทำให้คุณมีอิสระที่จะจินตนาการ And hope, creativity, and imagination are what you need to experience the impossible. และความหวังจินตนาการและสิ่งที่คุณเชื่อจะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ของสิ่งที่คุณเคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ All right, so number 1 belief to be successful here in Life Vantage and to build a massive, powerful engine. เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่คุณจะต้องเชื่อใน Life Vantage เพื่อที่จะสร้างองค์กรที่มีระบบอันยิ่งใหญ่เพื่อไปสู่ความสำเร็จคือ Is a belief in the product. นั่นก็คือต้องเชื่อในผลิตภัณฑ์ Right? And what's our number 1 selling product? และสินค้าที่เราขายดีเป็นอันดับหนึ่งคือ That's right. Yeah. Right? So, when I found Life Vantage, when they called me,
I had a lot of experience in the nutrition world and in the products world for health and wellness. ครั้งแรกที่มีคนโทรหาผมแล้วพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Life Vantage ของ Protein เนี่ยจริงๆผมมีประสบการณ์ในธุรกิจของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมาหลายปีแล้ว I've pretty much spent most of my professional career with nutrition and supplements and anti-aging and beauty. สายอาชีพที่ผ่านมาของผมเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมเรื่องของความสวยความงามเรื่องของการดูแลสุข And ภาพ so I've seen a lot of products. เพราะฉะนั้นผมเห็นผลิตภัณฑ์มามากมายจริง I've used a lot of products. ๆเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาท่วมจริง I've heard a lot of marketing stories. ๆแล้วก็ฟังเรื่องราวทางการตลาดมาแบบ I've listened to a lot of lies. แล้วก็ได้ยินเรื่องโกหกเพียบเลย Sometimes I just get tired. I'm like, no more, no more. แล้วบางทีผมก็โคตรเหนื่อยเลยแบบพอแล้วไม่ต้องมาเล่าแล้ว I've been able to travel the world with doctors and scientists and product formulators. ผมมีโอกาสได้เดินทางทั้งกับหมอทั้งกับคนคิดค้นสูตรทั้งกับนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะ So when the call came from Life Vantage and we met with them and I looked at Protandim and I saw that it just had a few simple herbs, I laughed. แล้วพอมีโทรศัพท์จาก Life Vantage มาแล้วผมได้เห็นในข้างขวดส่วนประกอบอะสักแค่แบบ4-5 อย่างผมขำขี้แตกเลย And in fact, I laughed and I walked out of the room. ไม่ได้ขำธรรมดานะผมขำแล้วผมเดินหนีออกจากห้องด้วย I said no to Life Vantage. ผมปฏิเสธ Life Vantage จริง So if any of you get up today in the middle of my presentation and you leave, hey, I understand. I did it too. ๆเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยระหว่างที่ผมกำลังพูดอยู่แล้วมีใครลุกเดินออกไปผมเข้าใจว่าผมไม่เคยทำมาก่อน But they called me back and they said, wait, you didn't get the whole story. แต่เขาก็โทรกลับมาอีกเขาบอกเฮ้ยยังไม่ได้ดูเรื่องทั้งหมดเลย So they sent me the ABC News video. เขาก็เลยส่ง ABC ผ่านทางมาให้ดู And I'm like, oh. แล้วผมก็โอ้ I saw something that I'd never seen before. ผมได้เห็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต We are not your nutrition company. เราไม่ใช่บริษัทอาหารเสริมชัวร์ We're not your herbal supplement company. ๆแล้วก็ไม่ได้ขายสมุนไพรใด We're not your vitamin company. ๆไม่ขายด้วยนะวิตามินนะ We're not your new personalized vitamin company. แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะมาแนะนำวิตามินส่วนตัวว่าคุณ We're ต้อง not กิน your antioxidant company. ไม่ได้ขายสารต้านอาหารเสริม We're not your juice company. ไม่ได้ขายน้ำดื่มอัญมณีต่าง We're not your super juice company. ๆ แล้วก็ไม่ได้ขายน้ำเพื่อสุขภาพใด We're not your oils company. ๆ ไม่ขายน้ำมันด้วย We're not your essential oils ไม่ขาย company. น้ำมันหอมระเหยสูตรพิเศษด้วย Did I get them all? ครบไหมผมพูดครบไหมมีอะไรอีก Whoa, we're not your Bitcoin company. แล้วเราก็ไม่ได้ขายบิตคอยน์นะ That's what your friends are all doing. นั่นคือสิ่งที่เพื่อนๆพวกเราทำกันอยู่ใช่ไหมคะ And I use some of those products. เอาจริงๆผมใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ผมพูดไป There's some good things มั there, นก็มีอะไรดีๆอยู่เหมือนกัน but we're not that. แต่เราไม่ใช่แบบนั้น We are the activation company. เราเป็นบริษัท activation ครับผม Gene activation. เราทำการกระตุ้นยีนขึ้นมาให้ทำงานอีกครั้ง And just like 30 years ago, cell phones didn't exist. มันก็เหมือนกับเราไม่มีมือถือเมื่อ30 ปีที่แล้ว But it was a new technology แต่มันมีเทคโนโลยีใหม่มาเรื่อย and it made people's lives easier ๆแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราใช้กันง่ายขึ้น and it made business faster ทำให้ทำธุรกิจได้เร็วมากยิ่ง and ขึ้ it น made communication more effective และทำให้การสื่อสารยิ่งมีประสิทธิผล and it สูง was ขึ้น entertaining. แล้วก็สนุกขึ้นบันเทิงเหลือเกิน It grew. มันโตนะมันเติบโต And today, every one of us has a cell phone, แล้ววันนี้เราทุกคนมีใครไม่มีมือถือบ้าง a smartphone มีสมาร์ทโฟนกันไหม that can take tens of thousands of videos and pictures. ที่สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นหมื่นๆพันๆภาพ And we can communicate online and WhatsApp and WeChat and Facebook and Instagram with people all around the world. แล้วเราก็คุยกับใครออนไลน์ทั้ง WhatsApp ทั้ง WeChat ทั้งอะไรกับผู้คนทั่วโลกได้หมดเลยอ่ะ Stephanie recently bought the most up-to-date version of the iPhone. สเตฟานีเพิ่งซื้อ iPhone รุ่นล่าสุด I
a couple of months ago. เมื่อสัก2 เดือนที่แล้ว iPhone 14 Pro Max. iPhone 14 Pro Max And we spend $1,500 on that phone. จ่ายไปตั้งหลายหมื่นเลยนะ 30 years ago, 30 ปีที่แล้วอ่ะ there's no way we would ever think เราคิดไม่ออกแน่ that we would spend $1,500 for a little ๆว่า electronic. เราจะจ่ายเงินเรือนหมื่นน่ะสำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้อันเนี้ย But every 10-year-old kid in Thailand has their own phone now. แต่วันเนี้ยเด็กไทย10 ขวบมีมือถือกันแทบทุกคน New technologies that change the world. เทคโนโลยีใหม่ๆที่เปลี่ยนโลกใบนี้ครับ Now there's a technology that can do more for human health แล้วมันก็มีเทคโนโลยีที่สามารถทำได้ดียิ่งกว่าที่ผ่านมากับสุขภาพของมวลมนุษยชาติ แล้วก็ดีกว่า iPhone ด้วย or any juice หรือดีกว่าน้ำผ or ล super ไม้ juice ต่างๆหรือน้ำผลไม้ or ซูเปอร์ oil จูสต่างๆหรือ or น้ำมัน essential หรือ oil น้ำมันหอม or ระเหย vitamin หรือวิตา or มิน antioxidant หรือ or ว่าสาร super ต้านอนุมูลอิส antioxidant ระหรือสารเพิ่มต้านอนุมูลอิสระหรืออาหารเสริมต่าง and that product is ๆและสินค้านั้นก็คือ and nobody knows about this และยังไม่ค่อยจะมีใครรู้จักมันด้วยซ้ nobody knows about this ำไม่ค่อยจะมีใครรู้ nobody in Thailand really knows about this just a few of us คนในประเทศไทยน้อยมากที่จะรู้เกี่ยวกับตัวฉันเอง doctors don't know about this หมอยังไม่รู้เรื่องเลย in the United States where we started nobody knows about this อย่างในอเมริกาซึ่งเป็นบริษัทแรกก็ยังไม่ค่อยจะมีใครรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่เลย if I go to my doctor and I say hey what do you know about NRF2 ถ้าผมไปหาหมอผมจะถามบอกว่าคุณรู้จักเกี่ยวอะไรบ้างเกี่ยวกับ NRF2 they're like huh บอกว่าทำอะไรนะ if I say hey what do you know about oxidative stress แล้วถ้าถามบอกว่าคุณรู้จักอะไรบ้างเกี่ยวกับความเครียด oxidation well it's not a good thing ก็มันก็ไม่ใช่อะไรที่ดีเท่าไหร่นะ well what can I do to reduce my oxidative stress แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้ผมสามารถลด oxidative stress ได้บ้าง they don't have an answer หมอก็คืออึ้งไปเลยตอบไม่ได้ I can tell you I can promise you that if I go to my doctor and I say what can I do to lower oxidative stress I promise you my doctor has never had any patient ever ask him that question ผมบอกคุณได้เลยนะสาบานให้ตายเลยถ้าผมไปหาหมอผมนะแล้วผมก็ถามบอกว่าคุณครับรู้วิธีที่จะทำให้ความเครียด oxidation เราลดลงไหมผมตอบคุณได้เลยนะหมอทุกคนไม่ต้องบอกว่าไม่เคยมีคนไข้คนไหนถามแบบนี้เลย We are a new health technology เราคือเทคโนโลยีด้านสุขภาพแนวใหม่ just like cell phones in 1990 33 years ago we are this new technology in the world ก็ไม่ต่างจากเมื่อปี 1990 ที่มือถือเป็นเทคโนโลยีใหม่เราก็ไม่แตกต่างในวันนี้ Now you know what happened to the cell phone and computer technology over the last 33 years แล้วเห็นแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง 30 ปีต่อมา and how it's คอมพิวเตอร์ everywhere และมือถือเห็นไหมว่ามันอยู่ทุก it's ที่ in ทั่วโลก everybody's มัน hands อยู่ในมือของเราทุกคน everybody understands it everybody talks about it ทุกคนเข้าใจมันทุกคนพูดเกี่ยวกับมัน Today it's 2023 วันนี้ในปี 2023 What do you think life is going to look like by 2028 or 2033 or 30 years from now when it comes to gene activation? คุณว่าในปี 2028 หรือในอีก 20 ปีข้างหน้า 30 ปีข้างหน้า โลกจะเป็นยังไงกับเรื่องของการ activate gene NRF2 may very well become the most extraordinary therapeutic and preventative breakthrough in the entire history of medicine. NRF2 อาจจะกลายเป็นสิ่งที่บำบัดและเป็นสิ่งที่ป้องกันความเจ็บป่วยของเราจากทั้งหมดที่ประวัติศาสตร์การดูแลสุขภาพเคยมีมาและนี่คือสิ่งที่เจ๋งที่สุด
And this product is in your hands right now. ผลิตภัณฑ์นี้ก็อยู่ในมือคุณเรียบร้อยแล้ว And none of your friends know about it. และเพื่อนของคุณก็ยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย You need a big positive belief in the amazing product. คุณต้องใช้ความเชื่อเชิงบวกอย่างยิ่งใหญ่กับผลิตภัณฑ์นี้ Okay? โอเค All right, number 2. ข้อสองครับ Second, belief. You must have a belief in this company, ความเชื่อที่สองคุณต้องเชื่อในบริษัทแห่งนี้ in LifeVantage. เชื่อใน Life Vantage Why is LifeVantage different than any of these other companies out there? แล้ว Life Vantage แตกต่างจากบริษัทอื่นๆที่มีในท้องตลาดยังไงอ่ะ One reason is we're different because we're not your supplement company. หนึ่งในเหตุผลก็คือเราไม่ We're ใช่ not your บริษัท nutrition อาหารเสริม We're not your oils company, not your vitamin company, not your juice company. และเราไม่ขายน้ำมันเราไม่ขายวิตามินและเราก็ไม่ขายน้ำมันหอมนั่นเอง We are gene activation. เราคือบริษัท Activate Yield We're doing something different than anybody else. เราทำสิ่งที่แตกต่างจากทั้งหมดที่มีในท้องตลาดเลย Number 2, นี่คือข้อ this สอง company is not here to make money. บริษัทนี้ที่แตกต่างเพราะเราไม่ได้มาเพื่อสร้างเม็ดเงินอย่างเดียว That's not our purpose. นี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของบริษัท Now, we want to make a lot of money. แต่เราต้องการเงินกันเยอะๆเนาะเราจะทำเงินกันเยอะๆแหละ Just like you want to make a lot of money. ก็เหมือนกับเราทุกคนที่อยากจะได้เงินเยอะ Dion. Yep. You want to make a lot of money, but your purpose is not to make money. You have a much higher purpose and meaning in your life than only making money. ๆคุณอยากได้เงินเยอะๆแต่สิ่งที่มันอยู่เหนือกว่านั้นในคุณค่าชีวิตของคุณมันไม่ใช่เรื่องของเงินแต่มันมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นมากมายและมันต้องอาศัยเงินในการขับเคลื่อนมัน So LifeVantage's purpose is not to make money. Our purpose is to activate health around the world and touch and enrich every life that we touch. แต่จุดประสงค์หลักของ Life Vantage คือต้องการที่จะเปลี่ยนในเรื่องของสุขภาพของทุกคนและทำให้ชีวิตของพวกคุณนั้นเข้มข้นขึ้นในทุกๆที่ที่เราได้สัมผัส Our purpose is to make sure that wherever we are, that because we were there, that world, that city, that community, that person, that country is better because we were there. จุดประสงค์ของเราคือไม่ว่าที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้จะประเทศไหนก็ตามจะเมืองไหนก็ตามหรือจะใครก็ตามที่เราได้ไปคุยกับเขาได้แบ่งปันเรื่องนี้เราต้องมั่นใจให้ได้ว่าเรื่องราวของเราทำให้เขาก็ได้รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปกับเราด้วยเช่นกัน That is the purpose of life. นี่คือจุดประสงค์ของ Life Vantage นี่คือ And คุณค่า because ของ we're going to do that better than anybody else, we're going to make a lot of money. และเมื่อเราทำมันได้ดีกว่าคนอื่นๆนั่นแหละจะทำให้เราสร้างเม็ดเงินได้เยอะมาก Okay. Lastly, with the company, there have been tens of thousands of companies in our profession in network marketing over the last 50, 60 years. Literally tens of thousands of companies. ๆเรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวกับบริษัทนะครับในช่วง 50-60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีบริษัทเน็ตเวิร์คมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนบริษัท And most of those companies are privately held by one person. แต่ว่าบริษัทเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเจ้าของจากคนคนเดีย And ว most of those companies don't last 5 years. และบริษัทเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รอด5 ปีแรก And very few of those companies are disciplined and committed for long-term success and go on the stock exchange, the NASDAQ or the New York Stock Exchange. และบริษัทเหล่านั้นก็น้อยมากที่จะมีวินัยและก็มีพันธสัญญากับตัวเองที่จะเติบโตในระยะยาวและเติบโตไปจนถึงเข้ากับในตลาดหุ้น NASDAQ หรือ New In York fact, ได้ there may be only maybe 20 companies in the history of this industry that have ever become, on NASDAQ or New York Stock Exchange. เอาเข้าจริงๆแล้วในประวัติศาสตร์ของธุรกิจเน็ตเวิร์คมาร์เก็ตติ้งทั้งหมดมีเพียงแค่ประมาณ20 บริษัทเท่านั้นที่จะ And เข้า of ไปถึ those ง companies, NASDAQ there are probably only maybe 10 that are still active in business. และบริษัทเหล่านั้นทุกวันนี้น่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณ10เท่านั้นที่ยังดำเนินการอยู่ And so when you're really successful in NASDAQ or New York Stock Exchange, they will sometimes invite you to New York City to participate in the bell ringing เพ ceremony. ราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากๆนั้น NASDAQ จะรีบเชิญคุณเพื่อที่จะไปร่วมในพิธีกลั่นระฆังของ And so there are only ต a ลาด few หุ้น companies that have ever been invited
to participate in that. มีบริษัทน้อยมากๆที่ได้รับคำเชิญที่จะเข้าร่วมกับพิธีลั่นระฆัง Several years ago, LifeVantage was invited. In fact, Kunum, our amazing Thailand president and GM, was part of that ceremony where she was in New York City. แล้วเมื่อ 2-3 ปีก่อน LifeVantage ก็ได้รับเชิญและคุณนุ่มซึ่งเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆของเราก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่ได้รับเชิญ I don't know any other company presidents in Thailand that have ever been to NASDAQ with their company. That might have been a first ever in the history of this industry. ผมไม่รู้จักบริษัทอื่นเลยที่ประธานบริษัทหรือว่า MD ของบริษัทจะได้เข้าร่วมกับพิธีลั่นระฆังที่ NASDAQ ผมว่าคุณนุ่มน่าจะเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้เข้าร่วมในการ And we've been working hard, you and I, and Seth, we've all been working really hard to grow LifeVantage all around the world. And so NASDAQ recognized that this year. And in the summer, they called our president and CEO, Steve Fife, and said, congratulations on all your success. We want to invite you back a second time to come ring the bell และ in ที่ New จริ York งจัง City. นั้นในการทำงานที่จริงจังทั้งของผมทั้งของพวกคุณและของทีมงานทุกๆคนมันทำให้เราประสบความสำเร็จอีกครั้งจน CEO ของ NASDAQ ได้โทรศัพท์มาเชิญเราให้ไปลั่นระฆังเป็นครั้งที่ 2 And so Steve was going to go with the executive team, but then they decided, wait a second, who built this company? Who's sharing the story of this company? It's us. It's the distributors. It's the leaders. And so they actually picked up the phone, and Stephanie and I were on the phone with them, and they said, we want you to come to New York with us. Would you like to come? และจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่คุณสตีฟ CEO ของเรานะคะได้รับโทรศัพท์เนาะตอนแรกก็ว่าจะไปกับทีมบริหารแต่เขาก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาจริงๆนะบริษัทเราอะเติบโตจากไหนเราเติบโตจากผู้นำที่ออกไปบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนที่ควรจะไปอยู่ในพิธีลั่นระฆังน่าจะเป็นผู้นำเหล่านี้ไหมเขาก็เลยโทรศัพท์หาคุณเซธและก็คุณสเตฟานี And so we, along with a small group of other elite Master Pro 10s, we were able to go to New York City into the NASDAQ building to represent you and to represent LifeVantage in July of this year. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมแล้วก็ Elite Pro 10 อีกหลายๆคนเลยมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของเราทุกคนได้ไปลั่นระฆังร่วมกันที่ตลาดหุ้น NASDAQ ที่เมืองนิวยอร์กSo, can you imagine that we're there in New York City, in NASDAQ, in the studios, and all of a sudden we realize that Stephanie and I, our picture is on the NASDAQ building in Times Square, 60 feet tall for the entire public world to see. แล้วคุณลองคิดดูนะวันนั้นน่ะตอนที่ผมกับสเตฟานีอยู่ในสตูดิโออยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ อ่ะในขณะที่เรากำลังเฉลิมฉลองกันอ่ะแต่ด้านนอกที่ Times Square ที่นิวยอร์กอ่ะมันมีภาพผมกับสเตฟานีอ่ะในภาพผืนใหญ่ตั้ง60 ฟุตอ่ะอยู่ข้างนอกโชว์อยู่ที่ Times Square. Well, what a pleasure for us to not only go by ourselves, but to have in our team 5 people that we have either personally enrolled, sponsored, or coached and mentored over the last 14 years because they were top leaders, because they'd risen to Master Pro 10. They also received the invitation, and we were able to have that experience with them, 2 of them from the US and 3 of them from Japan. และยิ่งไปกว่าแค่ความสุขส่วนตัวของผมกับสเตฟานีมันยิ่งสุขล้นยิ่งกว่านั้นเพราะเรายังมี Elite Pro 10 อีก 5 คนที่เรา enroll มาเองที่เรา present ให้เขาที่เรา training เขา coaching เขาจนวันนี้เขาได้ขึ้นมาและได้รับเชิญให้ไปที่ตลาดหุ้น NASDAQ นี้ลั่นระฆังด้วยกัน
มีหลายคนจากอเมริกาและอีกส่วนหนึ่งจากญี่ปุ่นด้วย Now, when we started LifeVantage, I knew that we were going to be successful. ในวันที่ผมเริ่มต้นชีวิตกับ LifeVantage ผมรู้เลยว่า I ผม knew ประสบ that ความสำ I เร็จ was going to แน่ become, we were become Master Pro 10. ผมรู้เลยว่าผมต้องเป็น Master Pro 10 แน่นอน I had this feeling, this voice inside me say that this someday you're going to see this company's name up on the board in lights. ผมรู้เลยมันมีเสียงข้างในผมเลยมันมีความรู้สึกเลยว่าผมต้องประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วมันจะมีชื่อของผมเนี่ยชื่อ LifeVantage เนี่ยอยู่บนบอร์ดเต็มๆเลย But I don't know that I really truly believed it was possible to have an experience like this in New York City for one of the largest stock exchanges in the world. แต่ผมไม่รู้แล้วผมก็ไม่เคยกล้าเชื่อด้วยซ้ำว่ามันจะมีรูปของผมแบบนี้อยู่ที่ตลาดหุ้นที่เป็นอันดับ2ของโลกและอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้ You must dream the impossible. คุณจำเป็นที่จะต้องฝันถึงสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ Now somebody talked to me and said, wow, that's like a once in a lifetime experience. มีคนมาพูดกับผมบอกว่าโหนี่มันเป็นประสบการณ์ครั้งเดียวใน And ชีวิต I เลยนะ agreed. I said, yeah, that's probably like once in a lifetime. แล้วผมก็เห็นด้วยว่านี่อาจจะเป็นประสบการณ์แค่หนึ่งเดียว And ใน then I ชี said, วิต wait, no, แล้วเสร็จแล้วผมก็บอกว่าไม่มันต้องไม่เป็นอย่างนั้น let's do the impossible again. เดี๋ยวเรามาทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้มันสำเร็จอีกดีกว่า We're going to go grow this company together. เราจะเติบโตกับบริษัทนี้ไปด้วยกัน We're going to go teach activation. เราจะสอนเรื่องของการ activation We're going to go grow 5 times, และจะ 10 เติบโตวัน times, นี้5 เท่า 10 เท่า 100 times bigger than we are right now. 100 เท่ามากกว่าตอนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ Do you think that NASDAQ's going to invite us again? แล้วคุณว่า NASDAQ จะเชิญเราอีกไหม Absolutely. แน่นอนที่สุดอยู่แล้ว But next time that call comes, แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเสีย to งตาม Steve สาย Fife, มา our แบบนั้น CEO, and he says, yes, we'll go. มาถึง CEO ของเรา I just kind of have this feeling that he knows that he can't go to New York again without field leaders. ผมรู้เลยว่า Steve Fife ไม่สามารถจะไปที่นี่โดยที่ไม่มีผู้นำหน้าที่ต่างๆไปกับเขาได้อีก So Stephanie and I want to know, and what our work is, why we are here today, is because we want to know who are going to be the Master Pro 10s so that next time they come to New York City. เพราะฉะนั้น Stephanie กับผมวันนี้เรามาทำงานเนาะผมอยากจะรู้ว่าในที่นี้มีใครอยากจะเป็น Master Pro 10แล้วไปร่วมงานแบบนี้อยู่บนภาพแบบนี้กับเรา Nobody, no field leader in Thailand has ever had this type of an ยัง experience. ไม่มีผู้นำในประเทศไทยไปร่วมในงานนี้เลยนะครับ It's never been done. ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยสักครั้ง In the past, it was impossible. ในอดีตมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ But today in LifeVantage, we are dreaming the impossible. แต่วันนี้ที่ LifeVantage เราฝันถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วทำให้เป็นจริง Okay, that's how this company's thinking. และนี่คือเรื่องที่ทำให้เชื่อในบริษัท Number 3 is a belief in our industry, ข้อ3เชื่อที่3คือเชื่อในอุตสาหกรรม in network marketing. เชื่อใน network marketing You go back to the wheels, please. And today we already talked a little about that. This is one of the reasons you need to believe in network marketing because this is what it can do for you. เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องเชื่อในระบบ network marketing และนี่คือสิ่งที่มันจะทำงานให้กับคุณ And if you believe that this can happen here, แล้วถ้าคุณเชื่อว่าวงล้อเนี้ยระบบเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้ณที่แห่งนี้ then you will work harder for yourself than you ever would for somebody else. งั้นคุณก็จะยิ่งทำงานนี้จริงจังยิ่งกว่าเดิมสำหรับตัวคุณเองมากกว่าที่คุณเคยทำให้กับคนอื่น Okay, but I want to wrap up, and we're going to wrap up because we're getting close on time. I want to talk about the most important เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม of ขอ the beliefs. สรุปเร็วๆเราไปกันที่ความเชื่อที่4เพราะว่าเวลาเราใกล้จะหมดนะครับ And that's the belief in yourself. และข้อ4นั่นก็คือการเชื่อในตัวคุณเอง More important to your success and to living the impossible than the product or your belief in the product or your belief in the company or your belief in the industry is your belief in you. สิ่งที่อยู่เหนือความเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งที่อยู่เหนือว่าความเชื่อว่าคุณจะสามารถทำได้เชื่อในผลิตภัณฑ์เชื่อในบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่คือการที่คุณต้องเชื่อในตัวเอง You see, you're the most important person in this room. เพราะว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในห้องเนี้ย So we're gonna give you 3 steps today เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้3ขั้นตอนไปกับคุณในวันนี้ on how to create
unstoppable belief in you. ว่าคุณจะสร้างความเชื่อที่หยุดไม่ได้อีกต่อไปแล้วในตัวเองได้อย่างไร So I want to share with you a movie clip ผมอยากจะแบ่งปันคลิปหนังเรื่องนี้กับคุณ from a famous movie in the United States. จากหนังที่ค่อนข้างดังนะครับในอเมริกา And by a famous actor called Kevin Costner. แสดงโดย Kevin Costner นะครับ And in this movie is called The Field of Dreams. แล้วหนังเรื่องนี้ชื่อ The Field of Dreams แปลว่าสนามแห่งความฝัน Kevin lives in this old farmhouse and he's a farmer and he basically grows corn. Kevin Costner นะครับอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็อยู่ในไร่ข้าวโพด And that's his job. That's his everyday. That's his wheel. Every single day is growing corn. และนั่นคืองานประจำของเขานั่นคือวงล้อของเขาเลยวันๆก็คือปลูกข้าวโพดตัดข้าวโพดปลูกข้าวโพดตัดข้าวโพด And one day he's in that field and something happens. แล้ววันหนึ่งที่เขาไปอยู่ในไร่ข้าวโพดอย่างนี้แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้น He hears this voice and it says, if you build it, อันนี้นั่นคืออะไรเสียงเมื่อกี้ไงเสียงอะไร โอเคในเมื่อกี้นี้นะคะที่เขายืนอยู่ในไร่ข้าวโพดอะค่ะเขาได้ยินเสียงว่าเมื่อไหร่ที่ผมสร้างเขาจะมาเมื่อไหร่ที่ผมสร้างเขาจะมาแอนนี่ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะเสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ไม่ได้ยินไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย and we have these experiences in our lives. You have these types of experiences, maybe not in a cornfield. แล้วเราก็ได้มีประสบการณ์แบบนี้กันทุกคนครับไม่ใช่เขาในเหมือนกับในไร่ข้าวโพดนะ But you're living your everyday life. You're running in that wheel, and every once in a while, you hear this voice. Maybe it's not with your ears, but you might hear this voice in your heart, and you don't understand it, but you know that you felt something. You know you've had this experience. แต่ในทุกๆวันเนี่ยที่คุณปล่อยให้ตัวเองวิ่งอยู่ในจักรนั้นเป็นหนูติดจักรแบบนั้นสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆมีเสียงอะไรบางอย่างลอยเข้ามามันอาจจะเป็นเสียงที่คุณได้ยินหรือว่าเสียงจากในใจของตัวคุณเองที่มันลอยมาแบบนั้นในหลายๆครั้ง And the next day, he's in the field again. แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ไปอยู่ในไร่ข้าวโพดอีก And here's this voice, if you build it, he will come. แล้วมันก็มีเสียงบอกว่าถ้าคุณสร้างเขาจะ He's a little frustrated. He's like, what's going on? I don't even know what this means. มันโคตรหงุดหงิดเลยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไหมไอ้สิ่งเหล่านี้มันแปลว่าอะไรBut I want to tell you that there is a voice inside of you แล้วผมบอกเลยนะมันมีเสียงแบบนี้อยู่ในตัว that will give you messages, ที่ส่งสารอะไรบางอย่างให้กับคุณ that will give you a revelation, ที่จะบอกให้คุณปฏิบัติอะไรบางอย่าง that will give you information to make the impossible possible.
ที่จะส่งข้อความให้บอกคุณว่าไปทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นจริง And so step one to becoming invincible, unstoppable, and having a belief in you is to listen to that voice. เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่หยุดไม่ได้อีกต่อไปและเชื่อในตัวเองอย่างไม่มีใครหยุดยั้งคุณได้นั่นก็คือจงฟังเสียงที่คุณได้ยินในตัวเอง When you listen to that voice, it will give you information that you couldn't get from anybody else. แล้วเมื่อคุณยอมรับการฟังเสียงเหล่านั้นคุณจะได้ยินข้อมูลอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครบนโลกใบนี้ให้กับคุณได้เลย Hey, you're up. Why not me? It's not your turn. So, what I'd like to do is to invite Stephanie up here to give you some secrets on how you can train and understand that voice that's inside of you. ที่ผมเชิญคุณสเตฟานีขึ้นมาบนเวทีเพราะว่าผมจะให้คุณสเตฟานีแบ่งปันกับพวกคุณว่าคุณจะสามารถทำยังไงให้เสียงที่คุณได้ยินในตัวเองนั้นทำให้คุณเชื่อในตัวเองอย่างหมดใจสวัสดีค่ะWhen you listen to that positive, powerful voice inside of you, เวลาที่คุณยอมรับฟังเสียงเชิงบวกที่ทรงอำนาจเหลือเกินในตัวเอง the one who affirms who you are, what your dreams are, and your worth, สิ่งที่มันประกาศก้องดังว่าความฝันของคุณคืออะไรและคุณค่าของคุณที่คู่ควรนั้นคือสิ่งไหน it is one of the most powerful forms of self-love that you can give. มันคือรูปแบบที่ทรงพลังที่สุดของการรักตัวเองที่คุณจะมีให้ตัวเองได้ A while ago, I started writing self-affirmations on my bathroom mirror. เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้เขียนการประกาศความรักตัวเองในกระจกในห้องน้ I would repeat them to myself daily, many times. ำแล้วฉันก็ตอกย้ำมันซ้ำๆกับตัวเองในทุกๆวันละหลายครั้ง I went to lunch with a friend and told her about what I had been doing. มีวันหนึ่งที่ฉันไปทานอาหารกลางวันกับเพื่อนแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนในสิ่งที่ฉันทำ And she said that she just spoke to her therapist, and her therapist told her to do the same thing, but in a cold shower. แล้วเพื่อนของเขาก็บอกว่านักจิตแพทย์อะที่ฉันไปหาก็บอกให้ฉันทำแบบนี้เหมือนกันแต่ให้ทำตอนที่อาบน้ำเย็น And if she would do this, then when she went through hard times, those self-affirmations would come to her mind and her heart naturally. แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอทำแบบนี้แล้วเธอไปพบกับความยากลำบากอะไรบางอย่างที่เธอเผชิญในชีวิตการประกาศกล้องเหล่านี้มันกลับเข้ามาให้เธอได้ยินมันซ้ำๆ So as much as I hate cold showers, I decided to give it a try. เพราะฉะนั้นต่อให้ฉันเปลี่ยนการอาบน้ำเย็นขนาดไหนแต่ฉันก็ตัดสินใจที่จะลอง It had worked. แล้วมันก็ได้ผลจริงๆด้วย When I had been going through hard times, those affirmations I had been saying to myself daily came to me naturally. แล้วเวลาที่ฉันเจออะไรที่ยากๆในแต่ละวันเสียงของการประกาศนั้นมันก็กลับมาหาฉันอย่างเป็นธรรมชาติ I saw my confidence grow and the love for myself grow too. ฉันเห็นในสิ่งที่เติบโตในตัวเองนั่นก็คือความเชื่อมั่นในตัวเองและการรักตัวเองนั่นเอง So I am going to give you a list of some affirmations that you can repeat daily. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะให้ตัวอย่างการประกาศคุณค่าในตัวเองที่ฉันทำแล้วคุณสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน To start this off, I want to share an experience I had yesterday. แต่ก่อนที่จะไปบอกนั้นเดี๋ยวขอแบ่งปันเรื่องนึงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ I was with Dr. Sunny and Fa, ฉันไปกับดรซันนี่กับน้องฟ้า and we were talking about our CEO, Steve Fife. แล้วเรากำลังคุยกันเรื่อง CEO Steve 5 And we were listing qualities that we admired about him.
แล้วเราก็พูดถึงคุณสมบัติต่างๆที่เราชื่นชมในตัว C5 And two that stood out that were not on my list, I am adding today. แล้วก็ได้เจอว่า Two that were not on my list, I'm adding today. Added to the list. โอเคเมื่อวานนี้ตอนที่เขาพูดถึงคุณสมบัติของคุณสตีฟไฟฟ์แต่มันเป็นคุณสมบัติที่มันยังไม่ได้มีอยู่ในรายการการประกาศรักตัวเองของตัวเองวันนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นไปอีก2รายการ I am humble. ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน I am teachable. ฉันเป็นคนที่ถูกสอนได้ I am incredible. ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก I am enough. ฉันเป็นคนที่พอเพียง I am beautiful inside and out. ฉันเป็นคนที่มีความสวยงามทั้งภายในและภายนอก I am strong. ฉันเป็นคนเข้มแข็ง I am worthy. ฉันเป็นคนที่คู่ควรกับทุกอย่าง I am grateful. ฉันเป็นคนที่ขอบคุณกับทุกสิ่ง I am confident. ฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง I am a connector. ฉันเป็นคนที่เชื่อมโยงทุกอย่างได้อย่างดี I am loved. ฉันเป็นความรัก I am a winner. ฉันคือผู้ชนะ I am bold. และฉันเป็นความกล้าหาญ I am brave. ฉันเป็นความฮึกเหิม I am perfect. ฉันเป็นคนสมบูรณ์แบบแล้ว And I am me. และฉันคือฉันเอง I would encourage you to write down a list of at least 10 self-love affirmations. ฉันอยากจะเชิญชวนคุณอย่างจริงใจเลยนะคะที่ให้เขียนเกี่ยวกับการประกาศเกี่ยวกับตัวตนของตัวเองออกมาอย่างน้อยสัก10 ข้อ These can be things that you already have or that you want to have. มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากเป็นก็ได้ And watch yourself grow as you do this. แล้วเฝ้าดูการเติบโตของตัวเองนะคะในตั้งแต่นี้ที่คุณทำในสิ่งนี้ Ruth, Ruby it's your turn. Ruby your turn We went to the playground. And then there was a big slide. วันหนึ่งเราไปที่สนามเด็กเล่นค่ะแล้วเราก็ไปเล่นที่สไลเดอร์นึง I was scared to go up it. แล้วหนูก็กลัวที่จะปีนขึ้นไปบนสไลเดอร์นั้นค่ะ I almost didn't. เกือบจะไม่ขึ้นไปแล้วด้วยจริง But I decided to be brave. ๆแต่หนูตัดสินใจที่หนูจะใช้ความกล้าหาญในตัวเองค่ะ So I kept saying I am brave. หนูก็เลยท่องมนต์ไว้กับตัวเองว่าหนูกล้าหาญหนูกล้าหาญหนูกล้าหาญ I am strong. แล้วหนูก็แข็งแกร่งมาก And I can do hard things. ๆแล้วไม่ว่าเรื่องจะยากแค่ไหนหนูก็ทำได้ I did this until I got to the top. แล้วก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปจนถึงสูงสุดของสไลเดอร์ได้เลยค่ะ And then I put my arms up and I said, Yay, I did it. แล้วหนูก็เลยชูไปเลยว่าเย้หนูทำได้แล้ว When I got up there, I
put down the big slide. แล้วตอนที่หนูปีนขึ้นไปจนสุดสไลเดอร์หนูก็เลยลื่นสไลเดอร์ลงมาด้วยค่ะ And then I went up again. แล้วหนูก็ทีละก้าวแล้วก็เลยปีนขึ้นไปใหม่รอบหนึ่งเลย I told you these girls were the big show. อย่างที่บอกไปนี่แหละนักแสดงหลักของเรา Belief in you. เชื่อในตัวเองครับ You must know that you are enough, that you are worthy, that you are strong, that you are capable, that you are Master Pro 10. คุณต้องรู้ว่าวันนี้สิ่งที่คุณมีมันเพียงพอแล้วมันสุดยอดแล้วมันทำให้คุณสามารถที่จะเป็นคนที่ไปถึง Master Pro 10 ได้แล้ว Stay here with us and we will show you how to believe in yourself. อยู่ที่นี่ไปด้วยกันแล้วเราจะทำให้คุณรู้ว่าคุณสามารถที่จะเชื่อในตัวเองได้ยังไง You need to write down 10 statements คุณจะต้องเขียนคำประกาศลงไป10 ข้อ about you. เกี่ยวกับตัวเองนะ Review them every single day for the next year. ทบทวนมันตลอดปีถัดไป And watch you accomplish the impossible. แล้วดูว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้อย่างไร Self-belief. Step 1. Listen to the voice. ตัวเองเชื่อในตัวเองขั้นตอนแรกฟังเสียงจากตัวเอง Step 2. ข้อ 2 When you listen to that voice in your life long enough, เมื่อคุณได้ยินเสียงเหล่านั้นในตัวเองนานมากพอ you start to catch a vision คุณเริ่มที่จะจับวิสัย of what your life could be like, ว่าชีวิตของคุณมัน of what you want to accomplish, ว่าอะไรที่คุณอยากจะบรรลุในชีวิต of what you want to build. ว่าอะไรที่คุณอยากจะสร้างมัน If you build it, ถ้าคุณสร้างมันจริง he will come. ๆเขาจะมา Just like the farmer saw, because he was listening to the voice, then all of a sudden he saw this vision of the future. ก็เหมือนกับชาวนาคนนี้ที่เขาเห็นจากการที่เขาได้ยินมันมานานมากพอเขาก็เลยเห็นว่าตรงเนี้ยในอนาคตมันกำลังจะเป็นอย่างไร This baseball field in the middle of a cornfield. มันกำลังจะเป็นสนามเบสบอลท่ามกลางไร่ข้าวโพด Crazy. บ้าไปแล้วYes. ใช่ไหม You want to be impossible? You want to live your dream life? คุณอยากจะใช้ชีวิตที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงคุณอยากจะใช้ชีวิตในฝันหรือเปล่า We're going to be crazy. เราต้องบ้าเท่านั้น Okay? Step 3. ข้อ So, step 1, 3เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง listen to the voice. ฟังเสียงของตัวเอง Oh, step 2, catch the vision. จับภาพวิสัยทัศ You น์ need to ให้ write ได้ down your vision. You need to see your vision. What do I want my life to be like? คุณต้องเขียนมันลงมาคุณต้องเห็นภาพนั้นเสมือนมันเกิดขึ้นจริงเรียบร้อยแล้วว่าคุณอยากให้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหน And then step 3. และข้อ 3 ก็มา It's okay, it just takes a second. Then you start to go to work to build it. แล้วคุณก็ไปลงมือสร้างมันไง And this is crazy. The farmer is cutting down the corn. และนี่คือระห่ำมากเพราะว่าเขาไปตัดข้าวโพดหมดเลยครับ He has to do something different in his life เขาต้องทำอะไรบางอย่างที่แตก if he ต่างจาก wants เดิ to มในชี build วิต the vision. ที่เขาต้องสร้างภาพวิสัยทัศน์นั้นให้มันเป็นความจริงไง
All of his neighbors think he's crazy. เพื่อนบ้านทั้งหมดก็หาว่าเขาติงตองไปแล้วอ่ะ What's he doing? ทำอะไรวะ He's cutting down his corn. ก็ไปตัดข้าวโพดตัวเองทำไม He's so stupid. โง่โคตร You listen to the voice, you catch the vision, and then you go do the work. เมื่อคุณได้ยินเสียงที่มันดังในตัวคุณแล้ว คุณเห็นภาพแล้วมันต้องเป็นยังไง คุณก็ต้องลงไปทำภาพนั้นสิ And it doesn't matter what anybody else says. แล้วมันไม่เกี่ยวเลย มันไม่ต้องไปสนใจเลยว่าใครรอบตัวคุณเขาจะพ่นอะไรออกมา Build your vision. สร้างภาพที่คุณเห็นให้เป็น Do จริ the ง work. ทำงานกับมัน Sell the product. ขายสินค้า Recruit the distributors. เชิญคนมาเป็นดิสทริบิวเตอร์ And train your team. และฝึกฝนทีมของ It's คุณ easy. มันง่าย It's จะตาย very simple. มันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมาก And so I want to have Hannah come up and talk a little about how to build it. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเชิญกันได้ที่งานแล้วมาเล่าให้เราฟังว่าสร้างอย่างไร Go ahead. โอ้ I was messing with my uncle. ก็มีวันหนึ่งนะคะหนูก็เล่นกับอาของหนูค่ะ I fell down. แล้วหนูก็หกล้มค่ะ I stood up again, แล้ว and พอ then ตอนยืนขึ้นอีกครั้ง I rolled my ankle, ข้อเท้าหนูก็เจ็บ and then we rested it with ice. เราก็เลยเอาน้ำแข็งมาบอกสุมัน We went for a couple of days. It got so bad. พอ2-3 วันผ่านไปมันไม่ดีขึ้นเลย My mom, หล่อนมาก my mom and dad were gone. พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ My grandpa and grandpa and my sister and brother were there. ก็คุณปู่คุณย่าแล้วก็พี่ๆก็อยู่ตรงนั้นแหละ ทำท่าที่ล้ม My grandma and grandpa, they saw that I was swollen. They took me to the doctor. คุณปู่คุณย่าเห็นว่าขาหนูบวมมากเลยก็เลยตัดสินใจพาหนูไปหาหมอค่ะ The doctor said that I was sprained and we needed a boot. คุณหมอบอกว่าข้อเท้ามันแตกค่ะก็เลยต้องใส่เฝือกไว้ So we did, and it got better and took collagen. แล้วก็หลังจากที่ใส่เฝือกไว้มันค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าหนูดื่มคอลลาเจนของบริษัทค่ะ ว้าว แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะคะ Just tell me a steady story, okay? You just missed everything. When I was going to dance, ตอนที่หนูจะไปเรียนเต้นรำค่ะ I asked my dad if I could take the collagen, หนูก็เลยถามพ่อว่าหนูเอาคอลลาเจนไปโรงเรียนสอนเต้นได้ไหมคะ and the collagen card. แล้วก็กับคอลลาเจนด้วยเป็นการ์ดที่บอกว่า before กับ after อะค่ะว่าใช้คอลลาเจนแล้วเป็นยังไง I took it to my dance teacher. แล้วหนูก็เอาคอลลาเจนนะคะไปแนะนำให้ครูสอนเต้น สวยเลยนะสวย She drank it, and the next day she wanted more. แล้วคุณครูก็ดื่มคอลลาเจนเหมือนกันไปค่ะ พอวันรุ่งขึ้นหนูไปเรียนอีกคุณครูบอกว่ามีอีกไหม She was my first customer. 'If you can do it, I can do it.
If you could do it, I could do it. จริงๆเขาจะบอกว่าถ้าหนูทำได้ทุกคนในห้องนี้ก็ทำได้ค่ะ Listen to the voice. ฟังเสียงในตัวคุณ See the vision. มองให้เห็นวิสัยทัศน์นั้นภาพนั้น Build it. สร้างมัน That's all you have to do. แค่นี้เองที่คุณต้องท It is a simple plan to build the third wheel. ำมันเป็นแผนที่เรียบง่ายมากๆในการที่จะสร้างวงล้อที่สาม Hannah was doing this when she was 7 years old. เรื่องที่แฮนนาเล่าเมื่อกี้แฮนนา7 ขวบเองนะคะ 7 years old. 7 ขวบเองนะครับผม She got her first customer. มีลูกค้ารายแรกแล้วอ่ะ And Protandem. คอลลาเจนกับโปรแทนดิม That's what the customer bought. นั่นแหละคือสิ่งที่ลูกค้าซื้อ Hannah got paid money. แฮนนาได้ตังค์ด้วยนะ Another story, she came, I was doing a meeting and we had a neighbor come over, มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมกำลังประชุมอยู่แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาที่บ้านเรา a grown man, เป็นผู้ชายที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ and she just started talking to him about collagen. แล้วเธอเดินไปเปิดประตูก็ไปพูดกับเขาเรื่องคอลลาเจนเลย I came downstairs and he said to me, she's a good salesman. พอผมเดินลงบันไดมาแล้วก็เจอกับผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าโอ้พี่เป็นสุดยอดนักขายเลย She gave him a collagen sample แฮนนาเอาตัวอย่างคอลลาเจนให้เขา and the before and after card. แล้วก็การ before after คอลลาเจนแบบนี้ He took it home to his wife. เขาก็เลยเอากลับบ้านไปให้คุณภรรยา She tried it. แล้วคุณภรรยาก็ลองดู She said, I like it. แล้วก็บอกว่าชอบมากเลย She said, I have a sister who lives in Australia. เขาบอกว่าฉันน่ะมีน้องสาวอยู่ที่ออสเตรเลียนะ She owns a fitness gym. เป็นเจ้าของยิมฟิตเนส She's looking for products to sell in her gym. กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะไปขายที่ยิม And I said, we can sell collagen in Australia. ผมก็บอกว่าเฮ้ยเราขายคอลลาเจนที่ออสเตรเลียได้นะ So Hannah and I and Stephanie will have a meeting with her probably next week. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกับสเตฟานีและก็แฮนนากำลังจะมีประชุมเรื่องนี้กับเธอสัปดาห์หน้า That is Hannah's vision. She's 8 years old and she's building a business. เธออายุเพียง8 ขวบเท่านั้นและตอนนี้เธอกำลังสร้างธุรกิจของตัวเองแล้ว I'll tell you, Dr. Sunny, can you come up here for a minute? ผมมีอะไรจะเล่านะครับเดี๋ยวขอเชิญดรซันนี่ขึ้นมาครับ Hannah listens to the voice. แฮนนาฟังเสียงจากตัวเอง She knows that she is strong. และแฮนนารู้ว่าเธอเข้มแข็ง She knows she can do it. เธอรู้ว่าเธอทำได้ She has a vision of what she wants. เธอมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่เธอต้องการ She saw the diamond buckle เธอเห็นหัวเข็มขัดเพชรอันนี้ and she said, Dad, แล้วเธอก็ไปบอกพ่อว่าพ่อ I see that buckle. พ่อคะหนูเห็นหัวเข็มขัดนั้นค่ะ I want the buckle. หนูอยากได้หัวเข็มขัดนั้นค่ะ So we need to get about 25 or 30 customers เพราะฉะนั้นเราต้องหาลูกค้าให้ได้ 25-30 คน and then we will have the diamond buckle award. แล้วเราจะสั่งออเดอร์หัวเข็มขัดเพชรแบบนี้ได้ And she said, Dad, if I help you get to diamond, then can we share the buckle? แล้วฮาน่าก็เลยบอกว่าพ่อคะถ้าหนูช่วยพ่อหาลูกค้าได้ขนาดนั้นน่ะเราแบ่งหัวเข็มขัดกันได้ไหม Listen to the voice inside of you. ฟังเสียงในตัวคุณนะคะ Catch the vision of the impossible life you want to live. จับภาพไอ้ชีวิตที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่คุณอยากจะใช้ชีวิตอย่างนั้นเหลือเกิน And ไม่ then ได้ take action in our business and build it. แล้วลงมือทำมันกับธุรกิจนี้กับเราแล้วสร้างมันด้วยตัวมือคุณเอง Build a group of customers who love our product. สร้างกลุ่มลูกค้าขึ้นมาที่หลงรักผลิตภัณฑ์ของเราจนหมดใจ Build a team of distributors who want to share it. สร้างทีมนักธุรกิจที่อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้เหลือเกิน
and build a team of leaders และ who สร้าง want to ทีม live it. ผู้นำที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้จริง Each one of you ๆ เราแต่ละคนในที่นี้ are worthy of your dreams. คู่ควรกับความฝันของตัวคุณเองทุกคนค่ะ We're not here for the group. เราไม่ได้มานี่เพื่อแค่รวมกันเป็นกลุ่มเฉยๆนะ We're here for the individual. เรามาที่นี่เพื่อเราแต่ละคน The one person. คุณทีละคน So thank you เพราะฉะนั้นขอบคุณครับ for believing in Life Vantage, ที่เชื่อใน Life Vantage believing in our product, ที่เชื่อในผลิตภัณฑ์ของ believing in เรา network ที่ marketing, เชื่อใน Network Marketing believing in us. ที่เชื่อในตัวพวกเรา But most of all, แต่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด thank you for believing in you. ขอบคุณที่พวกคุณแต่ละคนเชื่อในตัวเอง And before we leave, we want to make sure that we shake each one of your hands and leave you with a special blessing. และก่อนที่เราจะจากกันเราขอให้รู้ว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่กับตัว และก็ขอให้พวกคุณได้รับพรนี้กันทุกคน Thank you. We love you. ขอบคุณมากค่ะทุกคน